สำหรับ EP นี้นะครับผมจะมาสอนสร้าง Color Effect นั่นเองนะครับ Color Effect แบบนี้นะครับเป็นสีวิงแบบนี้นะครับก็อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับก็คือทำpreset ของ Color ไว้ก่อนนะครับใน EP ก่อนหน้านี้ผมได้สอนไปแล้วนะครับวิธีการสร้าง preset นะก็โอเคเดี๋ยวผมจะสอนทำ Effect Color นะครับอย่างแรกเลยนะครับแล้วก็ต้องมีกรุ๊ปมี color preset ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เลือกกรุ๊ปมาปุ๊บเราก็มาสร้างเอฟเฟกต์นะครับกดคลิกขวานะครับที่ช่องเปล่าๆตรงนี้นะครับปุ๊บจากนั้นกด add ครับ add แล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ RGBW นะครับเราก็จะได้มาแบบนี้นะครับผมตอนแรกมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ธรรมดาแบบนี้อยู่นะครับเราต้องเข้าไปแก้นะครับเรามาดูที่ low กับ high value ตรงนี้นะครับ low กับ high value นะครับเราก็เลือกกลุ่มทั้งหมดปุ๊บมันก็จะมีตัว preset color นะครับที่เราทำไว้นะครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ low กับ high value ตรงนี้นะครับเราจะให้มันวิ่งเป็นสีอะไรนะครับแล้วก็ใส่ไปจะให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็วิ่งเป็นสีแดงนี่ฮะเราก็ได้มาแล้วนะเป็น effect color นะครับง่ายๆนะฮะแล้วก็สามารถแก้กรุ๊ปแก้บล็อกแก้วิ่งได้ปกตินะครับจะให้มันวิ่งสลับกันก็ได้อย่างนี้นะครับแล้วก็เราสามารถแก้ฟอร์มได้นะครับฟอร์มเป็นรูปแบบของ effect นั่นเองนะครับนี่มันเป็นทรายอยู่นะครับผมจะเปลี่ยนเป็น PWMเปลี่ยนเป็น PWM นะมันก็จะวิ่งอย่างนี้ได้นะครับก็ง่ายๆครับ Effect Color นะครับเราสามารถทำ Speed Group ได้เช่นกันนะครับ Speed Group Direction อะไรสามารถแก้ได้หมดนะฮะประมาณนี้ครับเป็น Color Effect